Welcome กดติดตามกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะขอบคุณค่ะครับผมสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้ก็อยู่กับคอมพิวเตอร์แบบหน้าจอสัมผัสนะครับสำหรับใช้งานเฉพาะทางนะครับก็จะเป็นควบคุมเครื่องจักรอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับจะเป็นใช้แหล่งจ่ายไฟ12โวลต์นะครับลิมิตที่เขาตั้งไว้นี่คือ5แอมป์12โวลต์5แอมป์นะครับลักษณะคอมพิวเตอร์นะครับก็จะเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์ทั่วไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟเข้านะครับ18บวกนะครับอันนี้เป็นกราวขั้วลบนะครับแล้วก็จะมีพอร์ต PS2 นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้แหล่งจ่ายพลังงานเข้าทางนี้ก็ได้นะครับ DC 12โวลต์นะครับถ้าเราจะต่อข้างนอกแต่ว่าตัวนี้เมื่อเขาไปเข้าอยู่ในระบบนะครับเขาจะมี power supply ที่เสียบเข้าไปตรงนี้ได้มันจะสวมแจ็ค power supply ได้พอดีนะครับใช้แหล่งจ่ายภายนอกเข้ามา12โวลต์ตัวนี้ก็12โวลต์นะครับแล้วก็จะมี output เป็น VGA นะครับแล้วก็จะเป็นพอร์ต LPT แล้วก็พอร์ต Serial นะครับแล้วก็จะมี USB ตรงนี้ก็มีนะครับตรงนี้ก็มี LAN 2แล้วก็จะมี Serial นะครับตัวนี้เอาไว้ควบคุมเครื่องจักรนะครับเวลาถ้าเราเขียนโปรแกรมเฉพาะทางมาเนี่ยพอร์ต Serial เหล่านี้นะครับก็เปรียบเสมือนกับพอร์ตD1 D0 D2 D3 นะครับหรือไม่ก็เป็นพอร์ตที่เป็นแรงดันอนาล็อกเข้ามาได้นะครับพวกนี้นะสามารถ define ด้วยโปรแกรมภาษา C นะครับแล้วก็จะมีWi-Fi นะครับสามารถรับ Wi-Fi ได้บอร์ดคอมพิวเตอร์ด้านในก็จะมีแผง Wi-Fi นะครับต่อสายเข้าไป USB นะครับแล้วก็คอมเครื่องนี้จะเป็นแบบหน้าจอสัมผัสนะครับตัวนี้นะครับเครื่องนี้มาด้วยอาการที่ว่าเปิดไม่ติดนะครับหรือไม่แสดงผลนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะครับของบริษัทที่เกี่ยวกับดูแลเครื่องตัวนี้นะครับก็ได้เอาเครื่องมาฝากซ่อมนะครับแล้วก็บอกว่าให้คิดราคามาได้เลยนะครับเพราะว่าเครื่องตัวนี้เวลาถ้านำเข้ามานี่แพงมากนะครับหลายแสนนะครับตัวนี้นะบอกว่าหลายแสนนะครับแล้วก็ผมมาตรวจซ่อมผมก็ตรวจซ่อมด้วยความรู้ที่งูปลาปลาของผมนี่แหละนะครับผมก็ตรวจซ่อมไปตามขั้นตอนนะครับการตรวจซ่อมก็จะเป็นตามขั้นตอนมาตรฐานของผมเองนะขั้นตอนมาตรฐานของผมเนี่ยจะไม่ได้ถูกการันตีหรือเซอร์ติฟิเคตด้วยองค์กรใดๆนะครับก็จะเป็นขั้นตอนมาตรฐานทั่วไปนะครับก็คือตรวจจากเสียน้อยไปหาเสียมากนะครับตรวจจากเสียง่ายไปหาเสียยากอะไรประมาณนี้นะตรวจจากวงนอกเข้าไปนะครับอะไรที่พอจะทำได้ก็ทำนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดซ่อมไม่ได้มันจะยังอยู่อาการเดิมนะจะไม่มีเสียหายไปบ้างกว่าเดิมนะครับตัวนี้ก็เป็นลักษณะเฉพาะทางของตัวของผมเองนะครับตัวนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับประเด็นที่เราจะพูดกันในวันนี้จะไม่ใช่ประเด็นที่เกี่ยวกับการซ่อมเครื่องนี้หรอกนะครับผมว่า FC น่าจะเก่งแล้วก็เรียนรู้กันได้อย่างครอบคลุมกันหลายๆอย่างแล้วนะครับประเด็นที่จะมาพูดกันในวันนี้นะครับก็คือเรื่องเบสิกง่ายๆนะครับอาจจะทำให้เราตกม้าตายได้ง่ายๆเลยเรื่องก็คือเรื่องแหล่งจ่ายนะครับแหล่งจ่ายที่เราจะมาทดสอบเนี่ยเนื่องจากว่าตัวนี้เขาต้องการ12โวลต์นะที่5แอมป์ใช่ไหมครับคราวนี้แหล่งจ่ายของผมตัวแรกเนี่ยที่ผมใช้ตรวจซ่อมเนี่ยก็คือตัวนี้นะฮะเคียวคุนะครับ12โวลต์จ่ายสูงสุดได้5แอมป์นะครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันเลยตัวนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับเปิดแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นในเรื่องของการจะเป็นในเรื่องของแหล่งจ่ายล้วนๆเลยนะแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการแซงไฟนะเรื่องของแหล่งจ่ายเรื่องการแซงไฟนะครับเรื่องของการใช้แหล่งจ่ายหลายๆแหล่งรวมกันนะผมต่อ DC supply เข้าไปนะครับ12โวลต์นะครับต่อเข้าไปแล้วนะครับเปิด power supply เข้าไปครับเครื่องนี้กินกระแสสแตนด์บายสูงสักหน่อยนะครับเขาอาจจะมีวงจรที่ทำงานเลยนะครับอาจจะเป็นวงจรที่เกี่ยวกับการควบคุมจอหรือควบคุมอะไรนะครับเขาเป็นแบบนี้นะตั้งแต่วันมาเลยนะครับเปิดครับ3 2 1เปิดติดนะครับเปิดติดนะแล้วก็ได้ยินเสียงตี๊ดนะครับแล้วก็ดับนะครับเปิดติดได้ยินเสียงตี๊ดแล้วก็ดับแล้วครับจะมีแสงจอวูบขึ้นมาแป๊บหนึ่งเนี่ยครับเปิดติด
นะครับ แล้วก็ได้ยินเสียงตัดดับแล้วก็จะเป็นแบบนี้ซ้ำๆนะซ้ำๆนะซ้ำๆเลยนะครับโอเคนะครับจะปิดนะทั้งที่กระแสเนี่ยก็ยังไม่ถึง5แอมป์นะครับกระแสก็กำลังจะวิ่งขึ้นแล้วมันก็ดับเลยนะครับแล้วก็วิ่งวนนะครับเป็นที่อะไรนะอีกทีนะครับเปิดตัดดับอันนั้นเสียงฮาร์ดดิสก์นะครับโอเคนะครับถ้าเป็นแบบนี้เป็น100ครั้งมันก็จะเป็น100ครั้งเลยแบบนี้นะแบบนี้ตอนแรกที่มาผมก็งงนะครับงงมากก็คือมันเป็นอะไรนะครับหรือนะครับหรือตัวนี้มันจ่ายกระแสไม่ทันไหมมันไม่น่าจะใช่เพราะว่าตัวนี้เราเรียกว่าเป็น professional power supply นะครับมันก็จ่ายกระแสได้ไวนะครับแล้วก็จริงๆแล้วมันจ่ายเต็มที่ได้ที่5แอมป์นะครับแต่ว่าแรงจ่ายเราเนี่ยตัวเลขมันบอกว่ามันยังไม่ถึง5แอมป์ด้วยซ้ำนะครับยังไม่ถึง5แอมป์นะวิ่งไป 3.5 แอมป์ก็ตัดแล้ววิ่งไป 3.5 แอมป์ก็ตัดแล้วนะครับเนี่ย3.5 แอมป์ก็ตัดนะครับการซ่อมที่เป็นเรือดำน้ำนะครับแบบเรือดำน้ำเนี่ยจะไม่เห็นวิวทิวทัศน์นะครับทุกอย่างจะเป็นโซน่าหรือการใช้โซน่านะครับถ้าใครเก่งเรื่องการใช้โซน่าหรือเป็นด้วยการไม่ใช้สายตาดูนะครับคราวนี้ตอนแรกที่ผมตรวจซ่อมเนี่ยมันก็จะขึ้นกระแสแบบนี้ใช่ไหมแล้วผมก็ได้ยินเสียงตี๊ดเนี่ยผมว่าพอได้ยินเสียงตี๊ดเนี่ยจริงๆไบออสเนี่ยมันทำงานแล้วนะครับคราวนี้คีย์บอร์ดเนี่ยจะบอกได้คีย์บอร์ดผมก็เสียบเข้าไปที่ช่อง USB จากนั้นเนี่ยถ้าระบบเครื่องทำงานได้ปกตินะครับถ้าเรากดนำล็อกค้างไว้เนี่ยมันจะมีแสงขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมปล่อยไฟเข้ามาอีกทีนะผมเปิดนะครับเนี่ยนำล็อกติดนะนำล็อกติดคือระบบทำงานได้แล้วมันกำลังรีนำล็อกติดนะคือระบบทำงานแล้วจากนั้นผมกดเดลนะเดลเข้าไบออสพอกดเดลเข้าไบออสเดลเข้าไบออสก็ไม่ได้แต่ว่านำล็อกมาแล้วนะเดลเข้าไบออสไม่ได้แต่นำล็อกมาแล้วนะครับอาการลักษณะนี้คืออะไรนะครับอาจจะเป็นที่แรงดันไหมโอเคอาจจะเป็นที่แรงดันใช่ไหมลองเพิ่มไปสัก 12.5 โวลต์นะเป็นที่แรงดันไหมเราลองดูก่อนนะครับเปิดนะครับกดเปิดขึ้นนะขึ้นจอดับโอเคนะครับพอเพิ่มแรงดันขึ้นมาหน่อยเห็นแสงจอขึ้นแสดงแล้วนะฮะแสดงยี่ห้อคอมพิวเตอร์แล้วก็ตัดดับไปกำลังจะเข้า Windows ตัดดับนะเปิดอีกทีนะครับจับจุดนะเปิดเปิดได้นานขึ้นแต่ดับตอนจะเข้า Windows อยู่ดีนะเปิดได้นานขึ้นแต่ดับตอนจะเข้า Windows อยู่ดีรีใหม่แล้วก็ตัดดับเลยนะเห็นแสงกำลังจะเข้า Windows ตัดดับอีกแล้วนะครับนี่แหละคืออาการของเขานะครับมาแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะต้องรู้คร่าวๆก่อนว่าโหลดเนี่ยมันกินกระแสเท่าไหร่ก่อนนะครับคอมพิวเตอร์เนี่ยถ้าเป็น PC เนี่ยกินกระแส5แอมป์6แอมป์นะมาแล้วนะ PC เนี่ยคอมพิวเตอร์ PC เนี่ยถ้าเขาใช้แรงดัน12โวลต์เนี่ยกระแสเนี่ยผมว่าจะต้องไม่ต่ำกว่า5แอมป์นะครับพูดง่ายคอมเครื่องนี้จะกินกระแสผมว่าเกิน5แอมป์นะครับเปรียบเสมือนกับคอมทั่วๆไปนะครับคอม PC เนี่ยเปิดเข้ามาตั้งแต่บูตเนี่ยก็กิน5แอมป์4แอมป์3แอมป์ขึ้นมาแล้วอันนี้เขาที่แรงดัน12โวลต์ด้วยนะครับที่แรงดัน12โวลต์เนี่ยกิน5แอมป์เนี่ยก็ถือว่าเป็นประมาณ
60 วัตต์นะครับหรือ power supply เครื่องเนี้ยมันถูกกินกระแสเต็มที่แล้วมันก็หยุดจ่ายกระแสแล้วก็ตัวเนี้ยเขารับรู้ได้ว่ากระแสจ่ายมาไม่พอเขาเลยดับเองไหมนะครับโอเคเราก็มาพิสูจน์ทฤษฎีนั้นก็คืองั้นเราเปลี่ยนจาก power supply ตัวนี้นะครับเราเป็น power supply converter แทนนะครับ power supply converter เนี่ยเขาเป็นแรงดัน12โวลต์อยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นpower supply ทั่วไปนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวเราเปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนจากแหล่งซัพพลายตัว professional นะครับตัวนั้นเขาโปรเนี่ยเพราะว่าเขาจำกัดกระแสได้ไงแต่ว่าในบางสถานการณ์เนี่ยบางสถานการณ์ที่เราใช้ทดสอบเนี่ยนะครับเราจะต้องทดสอบด้วยการจ่ายกระแสที่สูงนะครับคราวนี้ผมเอาสาย power supply เนี่ยนะครับมาต่อกับ power supply เครื่องนี้แล้วนะครับเปิดขึ้นมานะครับกินกระแสสแตนด์บายเท่ากันเลยแต่ว่าตัวนี้ก็แรงดันเขาจะออก 12.9 โวลต์นะครับแต่ว่าจริงๆเราไม่ถึงหรอกนะครับจริงๆน่าจะอยู่ประมาณ 12.5 power supply ตัวนี้นะจ่ายพลังงานมาที่แรงดัน 12.28 นะครับเดี๋ยวเราจดเอาไว้นะครับ power supply power เคียวคู่แล้วกันนะครับเคียวคู่เนี่ยตอนแรกที่เราจ่ายพลังงานมาที่12โวลต์เขาดับเลยนะครับพอเราจ่ายมาที่ 12.5 โวลต์เนี่ยนะครับจะเปิดได้นานขึ้นนะครับเปิดได้นานขึ้นคราวนี้ power supply บ้านเราบ้างนะครับ power supply บ้านเราเนี่ยก็คือ power supply ตัวนี้นะ power ทั่วไป 12.2 อะไรครับเมื่อกี้เอาให้ตรงนะเพราะว่าเราจะไปพูดถึงในเรื่องของการแซงไฟด้วย 12.29 นะครับผลเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูนะ 12.29 นะครับเปิดดูตัวเลขกระแสดีๆนะครับ4แล้วนะอันนี้วินโดว์ค้างนะครับวินโดว์ค้างเรารีสตาร์ทก่อนเพราะเมื่อกี้มันแฮงก์หลายรอบสังเกตตัวเลขกระแสดีๆนะ4นะดูนะห้ามคลาดสายตา6เห็นไหมเห็นตัวเลข6ไหมครับเห็น5แล้ว6ใช่ไหมครับ5แล้ว6 5กว่านี่แหละครับแล้วก็เข้าวินโดว์ได้นะครับเห็นไหมตกม้าตายนะครับตกม้าตายกันเรื่องแรงจ่ายนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับตัวนี้คือเส้นโวลต์นะเส้นโวลต์อันนี้คือเส้นแอมป์เนี่ยก็จะตอนสตาร์ทเนี่ยเส้นแอมป์จะอยู่ประมาณสัก3-4เส้นแอมป์จะอยู่อย่างนี้แล้วก็เพิ่มขึ้นนะครับจนไปถึงที่6แอมป์เลยนะเมื่อกี้นะครับอันนี้ก็ประมาณ3แอมป์นะครับสตาร์ทมาก็จะอยู่ประมาณ1แอมป์นะครับอันนี้คือ power supply ทั่วไปนะเส้นแอมป์จะขึ้นไปถึง6โวลต์เลยนะครับแรงดันที่12โวลต์นะครับคงที่นะครับเส้นแอมป์จะสูงมากนะครับเส้นกระแสแต่ว่าอันนี้มันเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับเนี่ยหน้าจอสัมผัสนะอันนี้เป็นแบบหน้าจอสัมผัสนะครับเดี๋ยวนะแต่ว่า power supply ของตัวเคียวคูเนี่ยนะครับสูงสุดแม็กเนี่ยก็คือ5แอมป์อันนี้เส้นแอมป์นะครับเส้นแอมป์ของเคียวคูเส้นแอมป์เนี่ยจะเริ่มสตาร์ทเหมือนกันเลยนะสตาร์ทเหมือนกันนะครับจะมาตัดแค่3นะพอถึง3แอมป์เนี่ยนะครับ power supply ของคอมพิวเตอร์หรือระบบประมวลผลเนี่ยดับนะครับดับเลยนะแต่จริงๆเส้นที่อยู่ตรง3เนี่ยจริงๆมันกำลังจะไต่ขึ้นไป5แล้วนะแต่ว่า power supply ตัวของเคียวคุเนี่ยเขาจ่ายสูงสุดได้5แอมป์ถูกแล้วนะไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนะสำหรับตัวนี้เขาทำงานถูกแล้วพอ5แอมป์เนี่ยก็ตัดเลยนะครับตัดเลยนะครับตัดปุ๊บแอมป์ก็จะรีสตาร์ทนะครับแล้วก็จะเริ่มกระบวนการใหม่นะคอมพิวเตอร์มันทำงานเนี่ยเขากินกระแสใหม่พอ3แอมป์นะครับ3แอมป์เมื่อไหร่ปุ๊บตัดเลยนะครับ
3 แอมป์เมื่อไหร่ตัดแล้วก็จะเริ่มกระบวนการทำงานใหม่3 แอมป์ตัดนะครับพอ3 แอมป์ปุ๊บถึง3 แอมป์ตัดแต่จริงๆความหมายของ3 แอมป์ตัดของเคียวคู่เนี่ยจริงๆแล้วคอมพิวเตอร์เนี่ยกำลังจะดึงกระแสแล้วตรงนี้เพราะว่าจาก3 แอมป์มันจะไต่เป็น5 แอมป์ไงมันกำลังจะเข้า Windows พอ3 แอมป์ไต่เป็น5 แอมป์เคียวคู่เนี่ยเขาจ่ายสูงสุดได้5 แอมป์เขาเลยตัดลงเลยพอตัดพลังงานออกเนี่ยนะครับตัว power supply คอมพิวเตอร์หรือระบบประมวลผลคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่มีกระแสไฟฟ้าเข้ามาจึงดับเลยนะครับดับฟึบนี่ไงดับปุ๊บแล้วก็เริ่มกระบวนการใหม่แล้วก็ดับแต่ว่า power supply ทั่วไปเนี่ยสังเกตว่าตอนที่จะเข้า Windows เนี่ยเข้า Windows เนี่ยจะกินถึง6 แอมป์เลยนะใครดูนะเดี๋ยวผมรีสตาร์ทอีกรอบนะครับรีสตาร์ทนะครับอันนี้เป็นแบบหน้าจอสัมผัสนะครับอันนี้คอมพิวเตอร์ควบคุมเครื่องจากอะไรสักอย่างนะครับเขาบอกผมอยู่ว่าเป็นอะไรนะครับแต่ว่าขอเป็นปิดไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นความลับของลูกค้าตัวนี้นะแต่ว่ากระบวนการตรวจเช็คนี้จะบอกนะครับย่อนี้นะเข้า Windows ดูตัวเลขกระแสนะ4 5เมื่อกี้เห็น5ใช่ไหมครับ5แล้ว5 6เลยครับเนี่ย5แล้วโดดไป6เห็นไหมครับโดดไป6นะเนี่ยพอจะเข้า Windows เนี่ยเขาโดดไป6เลยนะครับจาก5นะครับ5 แอมป์ปุ๊บโดดไป6ถ้า power supply ของเคียวคู่เนี่ยคือเขาดับเลยนะตัวนี้ถ้าใครมีแหล่งจ่ายที่ไม่ได้หลากหลายนะครับก็จะหลงทางคิดว่าอาการเสียคือมันตัดดับไปไล่หาดูยังไงก็หาไม่เจอวัดดูก็ไม่ได้มีช็อตวัดดูไม่มีลีกนะครับหลงเปลี่ยนแรมก่อนแล้วหลงเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ก่อนแล้วหลงทำอะไรก็แล้วนะสุดท้ายมันจะติดกับดักอยู่ที่การใช้แหล่งจ่ายเพราะฉะนั้นแหล่งจ่ายในบางประเภทเนี่ยมันจะเหมาะกับเอาไว้ซ่อมเอาไว้อะไรนิดๆหน่อยๆอย่างเดียวนะไม่เหมาะกับเอาไว้รีดโหลดการทำงานนะครับนะในบางสถานการณ์เนี่ย12 โวลต์เนี่ยตัวนี้ยังรีดกระแสได้สูงนะครับถ้าเป็นคอมพิวเตอร์12 โวลต์เข้ามาเนี่ยยังสามารถทดสอบด้วยระบบ12 โวลต์ได้เนี่ยนะครับ power supply ทั่วไปก็ตอบโจทย์นะครับแต่ว่า power supply ตัวนี้ก็เหมาะกับเอาไว้ทดสอบงานซ่อมนะตัวนี้เขาสามารถจ่ายกระแสสูงสุดได้5 แอมป์ก็จริงแต่ว่าเมื่อไหร่นะครับที่เราใช้แรงดันสูงถึง60 โวลต์เนี่ยกำลังเขาจะปล่อยเต็มที่ก็คือว่า60 โวลต์คูณ5 แอมป์ก็300 วัตต์แต่ว่าตราบใดที่เราใช้ทดสอบ12 โวลต์เนี่ยนะครับก็จะทดสอบได้แค่60 วัตต์เท่านั้นนะครับนี่คือข้อจำกัดของ power supply แบบนี้แต่ว่าถามว่าสมราคาไหมตัวนี้สมราคาผมสามารถใช้ซ่อมงานได้หลายงานแล้วก็ได้กำไรคุ้มค่าตัวนี้เรียบร้อยไปหลายเท่าแล้วนะครับในส่วนของ power supply คอมพิวเตอร์ล่ะไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับถ้าเรารู้จักซ่อมรู้จักหานำมา modify นะครับเราศึกษาในจุด modify นะครับหลายๆอย่างนะครับมันก็สามารถสร้างมูลค่าได้มากมายหลายเท่ามากกว่าตัวของมันนะครับสรุปตามนี้นะไม่ได้บอกว่าอันนี้ไม่ดีนะอันนี้มันสมราคาแล้วก็อันนี้ทำงานถูกต้องแล้วนะแต่ว่าเราก็ควรจะมีหลากหลายประเภทนะครับตัวอย่างตัวเนี้ยอย่างของเคียวคู่เนี่ยมันมีรุ่นหนึ่งที่จ่ายแรงดัน120 โวลต์แม็กเนี่ยปรับได้ตั้งแต่0ถึง120 โวลต์เนี่ยแต่ว่ามันจ่ายกระแสสูงสุดได้ประมาณ1 แอมป์2 แอมป์เท่านั้นนะถ้าเราเลือกรุ่นนั้นมานี่เสร็จเลยนะถ้าเราเลือกรุ่นนั้นมานะมาไว้ใบซ่อมเนี่ยจะเสร็จเลยนะครับพูดง่ายๆคือเราจะทดสอบอะไรไม่ได้เลยเราจะใช้ทดสอบได้แค่ซ่อมอย่างเดียวนะครับอะไรประมาณนั้นจะต้องเลือกให้ถูกนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับคราวนี้เราก็เห็นตัวเลขกระแสแล้วเนาะตัวเลขกระแสเนี่ยมันกินมโหฬารมากนะครับช่วงจะบูตเนี่ยมันกินถึง6 แอมป์เลยนะแต่พอเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยกิน2 แอมป์ถามว่าคอมพิวเตอร์ทำงานปกติไหมทำงานปกติแล้วนะครับเขาเป็นระบบนั้นเพราะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาเป็นการทำงานแบบแปรผันนะครับด้วยกระแสที่เขาต้องการเท่าไหร่นะแรงดันคงที่เขาจะกินเท่านั้นแหละแล้วก็ตัว Windows เองเนี่ยจะเข้า Windows เนี่ยนะครับบางจังหวะจะมีการกินกระแสสูงเนื่องจากว่าเขาจะต้องมีการใช้ข้อมูลเข้าแรมเยอะนะครับใช้ข้อมูลสต็อกเข้ากับหน่วยความจำเยอะนะครับโหลดขึ้นมาเมมโมรีไว้เนี่ยเพื่อให้เกิดการชึบชับได้ณทันทีเนี่ยเขาเรียกว่าชึบชับได้ณทันทีนะครับเนี่ยเราเรียกว่าชึบชับทันทีนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าการชึบชับทันที
นะครับโหลดข้อมูลเข้ามาไว้ในแรมชิปชาร์ปทันทีมันจะฟึดออกมาได้ทันทีนะครับพวกนี้จะอยู่ในเมมโมรีทั้งหมดเลยนะครับพวกนี้จะอยู่ในเมมโมรีแล้วก็อยู่ในโครงสร้างของ CPU นะส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้ถูกเขียนลงไปในฮาร์ดดิสก์แล้วก็แต้มไว้นะจะอยู่ในเขาเรียกว่าสเตทอวกาศสิ่งเหล่านี้สเตทอวกาศนะครับรีสตาร์ทอีกทีนะครับถ้าเป็น power supply ของเคียวคุเนี่ยเปิดขึ้นมาเห็นโลโก้ก็ดับแล้วนะครับโลโก้เนี่ยกิน4แอมป์นะเมื่อกี้4แอมป์กว่าธง Windows ก็กินตั้ง4แอมป์ยิ่งจังหวะจะเข้า Windows เนี่ยจะพีคไป5แอมป์เนี่ยพีคไป5แอมป์9แอมป์เลยพีคไป5แอมป์6แอมป์เลยเห็นไหมครับเห็นไหมนี่คือสาเหตุนะครับอาการเนี้ยระวังสะดุดขาตัวเองล้มนะในเรื่องของการทดสอบอะไรต่างๆนะครับแหล่งจ่ายนี่สำคัญมากนะครับต่อไปเราก็มาจบนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยเขาจ่ายกระแสสูงสุดได้แค่5แอมป์นะครับจากนั้นระบบเขาดับไปแล้วก็ทราบกระบวนการทราบแนวทางแล้วใช่ไหมคราวนี้เราจะมาพูดถึงว่าสมมุติว่าตัวเนี้ยเราจ่ายสูงสุดได้5แอมป์ล่ะแล้วเราจะหาแรงจ่ายเสมือนอื่นนะฮะที่แรงดันเท่ากันมาช่วยจ่ายได้ไหมนะครับได้นะครับได้นะครับเรามาทดสอบได้นะครับสมมุตินะอันนี้จบไปแล้วนะจบไปแล้วนะด้านบนเรื่องของtiming ของกระแสนะครับเราเรียกว่า timing กระแสกับ timing แรงดันเนี่ยเราจบไปแล้วนะครับเคียวคุนะครับช่วงกระแสจะพีคไป5แอมป์คอมดับนะถูกแล้วเพราะว่ากระแสจ่ายไม่พอมันเกิดโปรเทคในเคียวคุนะครับแต่ว่า power supply คอมพิวเตอร์เนี่ยมันจ่ายกระแสได้10กว่าแอมป์18แอมป์20แอมป์นะครับมันจะรับกระแสได้สูงมากนะครับคราวนี้เรามาพูดถึงว่าสมมุติว่าเรามีเคียวคุอยู่มันจ่ายกระแสสูงสุดได้5แอมป์เราจะหาแรงจ่ายอื่นที่แรงดันเท่ากันมาช่วยจ่ายได้ไหมเดี๋ยวเราลองดูนะผมปิดก่อนนะครับปิดคอมแป๊บหนึ่งนะครับปิดคอมสมมุติว่าเราทำที่แรงดัน 12.5 โวลต์นะเราทำไปที่ 12.5 โวลต์นะ12.5 โวลต์นะครับและคราวนี้เราใช้ power supply บ้านมาช่วยนะครับ power supply บ้านเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยววัดอีกทีนะครับเราใช้ power supply บ้านเข้ามาช่วยนะครับ power supply บ้านอยู่ที่เท่าไหร่ power supply บ้านอยู่ที่ 12.29 นะครับpower supply บ้านนะครับ power supply ทั่วไปนะครับจะอยู่ที่ 12.29 โวลต์นะครับคราวนี้เรามี2แหล่งจ่ายแล้วนะครับแต่ตัวที่เราจะทดสอบเนี่ยก็คือคอมพิวเตอร์ซึ่งถือว่าเป็นโหลดตัวเดียวใช่ไหมเราก็นำสายนะครับเนี่ยนำสาย power ของเคียวคุเนี่ยตัวนี้นะผมเอามาคีบตัวpower supply ทั่วไปไว้นะครับก็คือบวกคีบบวกลบคีบลบนะครับตัวนี้ผมยังไม่ได้เปิดคอมนะผมเปิด power supply ของเคียวคุมาด้วยนะครับเปิด power supply ของเคียวคุมาเนี่ยมีการกินกระแสอยู่ประมาณนึงเลยนะครับเปิด power supply ของเคียวคุมาเนี่ยบอกว่ามีการกินกระแสอยู่ประมาณนึงนะครับนั่นคือกระแสอะไรนะครับตอนแรกเนี่ยถ้าเราไปเสียบเข้าคอมอย่างเดียวเนี่ยสังเกตนะกระแส power supply ตัวนี้หายไปแล้วก็จะเหลือเฉพาะกระแสของเคียวคุนะครับแต่พอผมปิดกระแสของเคียวคุนะปิด power supply ของเคียวคุกลายเป็นว่ามันมาใช้กระแส power ฝั่งนี้แทนนะครับนั่นเพราะว่าอะไรกระแสเคียวคุเนี่ยแรงดันมันมาสูงกว่าแรงดันเคียวคุเนี่ยมาสูงนะครับแรงดัน power supply ทั่วไปเนี่ยมา12กว่าเอง12กว่าเนี่ยตอนนี้มันใช้อยู่100กว่ามิลลิแอมป์เพราะว่าเคียวคุเขาปิดอยู่แต่เมื่อเวลาผมเปิดเคียวคุขึ้นมานะครับเปิดเคียวคุขึ้นมาเนี่ยเคียวคุเนี่ยมาดันแรงดันฝั่ง power supply ไฟบ้านแล้ว power supply ไฟบ้านจึงไม่ใช้แรงดันของ power supply ไฟบ้านแต่ทำไม power supply ของเคียวคุมันกินกระแสมากขึ้นล่ะนั่นก็เพราะว่า1มันเป็นกระแสของคอมพิวเตอร์2มันเป็นกระแส RL ของ power supply ตัวนี้ในนี้มี RL ที่กินไฟฟรีอยู่นะครับประมาณไป100กว่ามิลลิแอมป์ต่อไปนะครับเราก็จะทำการเปิดคอมพิวเตอร์นะครับโดยใช้กระแสของเคียวคุเนี่ยเป็นหลักก่อนเนื่องจากว่า
เนื่องจากว่าเรารู้ว่ากระแสของเคียวคู่เนี่ยมันจะตัดช่วง3แอมป์นะครับเพราะว่ามันช่วง5แอมป์ปุ๊บมันจะตัดแต่ว่าตัวเลขแสดงผลช้าไงมันก็เลยโชว์แค่3เคียวคู่จ่ายกระแสไม่พอคราวนี้เราจะใช้ไฟบ้านเนี่ยเข้ามาช่วยเสริมนะครับก็คือไฟบ้านเนี่ยจะอยู่ที่แรงดัน 12.29 โวลต์ไว้เคียวคู่จ่ายมา 12.5 สังเกตว่าตอนแรกเนี่ยกระแสฝั่งนี้จะเดินหรือยังไม่เดินนะครับ3 2 1เปิดคอมนะครับกระแสเคียวคู่เดินแล้วกระแสฝั่งนี้ยังไม่เดินเลยกระแสเคียวคู่เริ่มพีคขึ้นจนแรงดันมาเท่ากันกระแสเคียวคู่เริ่มพีคจนแรงดันมาเท่ากันถึงจะมากินกระแสของ power supply ไฟบ้านเสริมนะครับจนเมื่อคอมเข้าสู่ภาวะวินโดว์นะครับจากนั้นกระแสจะไม่พีคถึง5แอมป์6แอมป์กระแสจะไม่พีคถึง5แอมป์หรืออะไรนะครับเคียวคู่ก็จะจ่ายทั้งหมดแต่ power supply ไฟบ้านเนี่ยก็หยุดจ่ายนะครับนี่เราเรียกว่าภาวะเสริมกระแสหรือภาวะเสริมแรงดันหรือแรงดันแบ็กอัพนะครับเรื่องนี้เป็นประโยชน์มากเลยนะกับงานโซลาร์เซลล์จับจุดตรงนี้ดีๆนะเดี๋ยวผมรีสตาร์ทคอมอีกครั้งนะครับผมรีสตาร์ทคอมนะทุกท่านดูจังหวะไปด้วยนะครับจังหวะที่คอมรีสตาร์ทเนี่ยจังหวะที่คอมรีสตาร์ทเนี่ยถ้าใช้กระแสน้อยเนี่ยมันจะไม่ดึง power supply ไฟบ้านพอเริ่มกินกระแสมากขึ้นเนี่ยมันจะเริ่มกินตัวนี้เข้าไปเสริมนะครับแล้วเพราะอะไรทำไมตัวนี้ถึงไม่เห็น5โวลต์สูงสุดนั่นเพราะว่ามันเป็นแบบนี้นะครับนั่นเพราะว่าแรงดันของเคียวคู่เนี่ยสมมุติว่าเราตั้งไว้ที่ 12.5 ตอนที่เขาอยู่ 12.5 โวลต์เนี่ยเขาจะกินกระแสน้อยแต่พอเริ่มกินกระแสมากจนถึง3แอมป์4แอมป์เนี่ยแรงดันเนี่ยเขาจะลดลงนะแรงดันเขาจะลดลงแรงดันของเคียวคู่เนี่ยลดลงมาจนเท่า power supply ไฟบ้านเท่าอยู่ที่เท่าไหร่เท่าอยู่ที่ 12.29 โวลต์เนี่ยนะ 12.29 โวลต์เนี่ยมันจะกินกระแสอย่างเท่ากันเลยนะครับหรือจะกินกระแสทางฝั่งนี้สูงกว่าฝั่งนี้จะเข้าไปเสริมเพราะว่าอะไรฝั่งนี้มันตอนแรกมันเดินมาเป็นหลักตรงนี้ก็จะเข้าไปเสริมนะครับดูนะอีกทีนะครับคอมกำลังรีบูตนะครับหรือแรงดันเนี่ยไม่ได้ตกลงมาเท่ากันเนี่ยมันจะกินกระแสทางฝั่งนี้สูงกว่านะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับที่แรงดันเนี่ยเริ่มตกมาเท่ากันนะครับมันจะกินกระแส2ฝั่งอย่างบาลานซ์เลยนะครับตัวนี้ฟุตเทจผมทามมิ่งเวลาเท่ากันนะครับทุกท่านจะเห็นตัวเลขเลยใช่ไหม power supply ไฟบ้านเนี่ยถามว่ามันจ่ายนิ่งที่ 12.29 โวลต์ตลอดเวลาไหมไม่ใช่นะครับตอนแรกที่มันมีการใช้เนี่ยมันก็จะมีการลดบ้างเหมือนกันนะครับอาจจะลดลงมาเหลือ 12.10 โวลต์นะครับเนี่ยนะครับถ้าเกิดตรงนี้เขาพยายามกินกระแสลงมาเท่ากันเท่ากับแรงดันแบ็กอัพนะครับ 12.1 โวลต์เนี่ยมันจะเกิดการกินกระแส2ฝั่งเนี่ยอย่างเท่ากันนะครับตอนแรกเนี่ยกระแสของไฟบ้านยังเป็น0อยู่นะครับ0นะครับ0แอมป์นะครับกระแสไฟบ้านเป็น0แอมป์กระแสของเคียวคู่เนี่ยทันทีที่เราเริ่มเปิดเนี่ยกระแสเริ่มดิ้นนะครับเริ่มไต่นะครับไป1แอมป์นะครับ1แอมป์ไต่ไป2แอมป์นะครับพอแตะ3แอมป์เนี่ยแรงดันจะลดลงแรงดันของเคียวคู่จะลดลงเพราะว่าอะไรกระแสมันเริ่มสูงแล้วแรงดันก็จะตกนะครับพอเริ่มตกเนี่ยตกลงมาจนถึง 12.29 กระแสฝั่งนี้จะเริ่มกินช่วยนะครับจ่ายช่วยแล้วจ่ายไปที่เท่าไหร่เมื่อกี้1แอมป์ตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณ3แอมป์นะครับแรงดันมันเริ่มตกมาจนถึง 12.29 เท่ากับตัวนี้มันจะเริ่มกินกระแสฝั่งนี้นะครับด้วยเข้าไปเสริมนะครับสมมุติว่าเคียวคู่เนี่ยมันพยายามจะจ่ายกระแสออกมาอีกจะพยายามจ่ายมา4แอมป์นะครับ4แอมป์แรงดันมันจะเริ่มตกมากขึ้นนะครับแรงดันเริ่มตกมากขึ้นพอตกมากขึ้นมันก็มาตกเท่ากับไอ้ตัวนี้นะครับตกตัวนี้มันจะเกิดการกินกระแสฝั่งนี้อย่างเท่ากันตรงนี้ก็จะจ่ายไปเพิ่มที่2แอมป์นะครับนี่ตัวนี้ก็จะกิน4แอมป์2แอมป์นะครับอย่างบาลานซ์อย่างละนิดอย่างละหน่อยขึ้นอยู่กับว่าแรงดันตัวไหนสูงกว่าและเป็นพระเอก
แรงดันแบ็กอัพจะช่วยเข้าไปเสริมนะครับตัวนี้เราเรียกว่าระบบแบ็กอัพระบบชดเชยกระแสนะครับอันนี้เป็นระบบชดเชยกระแสได้นะครับคอยดูนะ power supply ตัวนี้จะจ่ายกระแสเป็น0แอมป์อยู่นะครับจนเมื่อตัวนี้เขาเริ่มพีคนะตัวนี้เริ่มพีคนะครับตัวนี้ก็จะช่วยรีแล้วครับรีแล้วนะรีแล้วนะครับ1แอมป์พอไป2แอมป์เท่านั้นแหละเริ่มช่วยแล้วนะครับแรงดันตกมาเท่ากันก็เริ่มช่วยจ่ายช่วยทั้ง2อันอย่างบาลานซ์นะครับประมาณนี้นะครับเป็นระบบช่วยชดเชยต่อไปเนี่ยเคียวคู่เนี่ยเขาจ่ายกระแสสูงสุดตอนนี้อยู่ที่2แอมป์แล้วใช่ไหมถ้าผมปิดแหล่งจ่ายไฟบ้านคอมก็ยังไม่ดับนะก็ไปดึงกระแสเป็นเคียวคู่แทนเคียวคู่ก็จะทำหน้าที่หนักขึ้นเพราะว่าเข้า Windows เนี่ยมันกินกระแสน้อยไงแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมปิดคอมนะครับแล้วเริ่มเปิดใหม่ถ้าผมเปิดแค่เคียวคู่อย่างเดียวนะครับมันไม่ได้ช่วยอะไรนะคอมจะดับเลยนะครับคอยดูนะผมปิด power supply ไฟบ้านนะครับปิดแล้วนะแต่ว่าตัวนี้ยังโชว์อยู่เพราะว่าเขาดีเทคของกระแสของเคียวคู่นะครับจากนั้นผมเปิดคอมพิวเตอร์นะครับเปิดคอมพิวเตอร์เนี่ยกระแสของเคียวคู่เนี่ยไม่พอจ่ายนะครับพุ่งไป4ไป5นะครับติดโปรเทคแล้วดับแล้วนะครับดับแล้วนะครับกี่รอบก็ดับนะครับกี่รอบก็ดับมันจะเป็นแบบนี้อยู่ล่ำไปมันจะวนดับอยู่ดีนะครับก็ดับปุ๊บดับแล้วนะครับนั่นเพราะว่าเคียวคู่จ่ายไม่พอเดี๋ยวรอให้เขาเปิดมาก่อนนะครับจากนั้นผมเปิดกระแสไฟบ้านเข้าไปเสริมนะครับ power supply บ้านเข้าไปเสริมเปิดเข้าไปเสริมแล้วนะครับก็จะเข้าผ่าน Windows ได้สบายนะครับกระแสพอเพียงเกิดกระแสพอหรือการชดเชยกระแสนะครับจาก2แหล่งจ่ายนะครับเรียบร้อยนะครับทุกท่านไปทำความเข้าใจในจุดตรงนี้นะครับสมมุติว่าใครจะไปประยุกต์ใช้งานโซลาร์เซลล์นะครับจะประยุกต์ใช้งานแบบไหนได้บ้างนะครับเราจำลองว่าเคียวคู่เนี่ยนะครับมันคือแผงโซลาร์เซลล์นะเคียวคู่เนี่ยคือแผงเคียวคู่คือแผงที่1แผงสตริงที่1ละกันแผงสตริงที่1เนี่ยจ่ายแรงดันสูงสุดออกมาที่ 12.5 โวลต์แต่จริงๆไม่ใช่นะอันนี้เปรียบเทียบเฉยๆสมมติว่าอันนี้คือแผงชุดที่1เนี่ยจ่ายแรงดันสูงสุดมา 12.5 โวลต์เนี่ยเวลาอินเวอร์เตอร์ทำงานเนี่ยเวลาโหลดดึงไปใช้มันจะกินกระแสหนักขึ้นกระแสไม่พอแรงดันก็ตกแล้วคราวนี้เราจะชดเชยยังไงเราจะต้องมีแบตเตอรี่เข้ามาหรือชุดแผงที่2ชุดแบตเตอรี่เนี่ยถ้าแรงดันแผงเริ่มตกเนี่ยมันจะมาดึงจากแบตเตอรี่เข้าไปช่วยนะครับเกิด performance แล้วนะครับหรือชุดแผงที่2นะครับเกิดแผงที่2ช่วยกันนะครับก็จะเกิดการเหลือเฟือเหลือใช้เข้าไปนะครับหรือถ้าเราจะสมมุติในเหตุการณ์จริงก็คือสมมุติว่าตัวแผงเราเนี่ยมันได้วัตต์สูงแต่ชุดชาร์จเรามันได้วัตต์น้อยจุดตรงนี้เราเรียกว่าการขนานชุดชาร์จนะขนานชุดชาร์จเข้าไปช่วยตอนแรกเนี่ยเราเรียกว่าการแซงนะครับแรงดันไหนสูงกว่ามีสิทธิ์ได้เดินกระแสก่อนเดินกระแสมาเมื่อกี้ก็เดินมาจนถึง3แอมป์ไงนะเดินมาจนถึง3แอมป์แต่ถ้าไม่มี power supply เข้ามาช่วยชดเชยโหลดก็หยุดทำงานนะครับมันโหลดหยุดทำงานมันก็หยุดกินกระแสนะเพราะว่าคอมก็แฮงแล้วแต่พอเราเปิด power supply เข้าไปช่วยเนี่ยนะครับพอเราเปิด power supply เข้าไปช่วยหรือมีแหล่งจ่ายที่2เข้าไปช่วยเนี่ยมันก็เวลาแรงดันตกลงมาเท่ากันเนี่ยมันจะเกิดการกินกระแสอย่างละเท่ากันนะครับการแซงไฟจบไปแล้วนะการแซงไฟเนี่ยคือตอนแรกมันจะแซงไฟก่อนแรงดันสูงกว่ามีสิทธิ์ได้เดินกระแสก่อนพอแรงดันแซงไฟตกลงมาเท่ากับแรงดันแบ็กอัพมันจะเกิดการผสมไฟหรือเกิดการกินอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับเพื่อให้ได้กระแสไปใช้งานนะครับประมาณนี้นะผมรีนะครับตอนรีเนี่ยจะกินกระแสสูงมากจนเคียวคุเขาจ่ายไม่ทันจนได้แรงดันแบ็กอัพจาก power supply อีกตัวหนึ่งนะครับมาช่วยจ่ายกระแสนะครับชดเชยเข้าไปในระบบ
นะโหลดจึงทำงานได้ไม่สะดุดนั่นเองนะครับตัวนี้คือความรู้ที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับระบบอินเวอร์เตอร์หรือใครที่กำลังจะศึกษาเรื่องระบบอินเวอร์เตอร์หรือจะ DIY ระบบอินเวอร์เตอร์นะครับหรือเกิดการพ่วงแบตหรือขนานแบตนะครับตัวนี้คลิปนี้จะบอกได้นะครับว่าประมาณนี้นะครับมันจะมีหลักการประมาณนี้นะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเมื่อกี้นะครับมีใครสังเกตไหมนะครับใครดูนะจากที่ต้นคลิปเนี่ยเราใช้แค่ power supply บ้านตัวเดียวเนี่ยกระแสมันพีคไปถึง6แอมป์ใช่ไหมตอนจะเข้า Windows ถูกไหมครับตอนที่เราจะเปิดเข้า Windows เนี่ยกระแสจะพีคไปจนถึง6แอมป์เลยนะครับกระแสพีคไปถึง6แอมป์นะถ้าเราใช้ power supply ทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่ตัดอยู่ที่6แอมป์นี่กำลังจะเข้า Windows แล้วนะครับนี่ไง 4.2 ตัวนี้ 1.4 เห็นไหมครับ 4.2 1.4 เนี่ยก็เกือบ6แอมป์แล้วนะครับ 4.2 1.4 ก็5จุดกว่านะครับนั่นก็คือเกิดการบวกกันได้เลยนะครับ timing วิดีโอผมคุม timing เท่ากันนะเพราะฉะนั้นตัวเลขนะช่วงเวลาของหน้าจอตัวนี้กับหน้าจอของตัวนี้นะครับจะเท่ากันเลยนะครับทุกท่านก็บวกแอมป์ได้เลยนะครับบวกแอมป์ได้ตามการบวกปกติได้เลยนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับเรียบร้อยแล้วขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ